คืออุปสรรค看似人命了。เราจะเห็นว่าปิดก็ได้เปิดก็ได้แล้วกัน While we're waiting for others to join, เดี๋ยวเรารอคนทางซูมกำลังจะเข้ามาร่วมนะคะ what you're going into, what you're beginning to go into, is the trance state you call sleep. เดี๋ยวเราจะผ่านขั้นตอนที่เรียกว่าเหมือนกับการจะเข้าสู่ภาวะภวังค์นะคะกำลังจะเข้าภาวะหลับกันเนาะ This is what you put your body in every night when you go to sleep. ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราทำกันทุกคืนอยู่แล้วตอนที่พวกเราหลับ I began to tell you all before the internet dropped off that this is a telepathic journey. ที่จะบอกว่าพอดีมันเป็นช่วงที่อินเทอร์เน็ตสัญญาณหายไปนะคะว่าเราเป็นการทำงานหรือการสื่อสารด้วยการทางจิต Telepathy, pure telepathy, is not psychic. การสื่อสารทางจิตไม่ได้เป็นการสื่อสารเหมือนการทำนายหรือของหมอดูอะไรแบบนั้นนะ It is the way the Atma, the real you, the spiritual you, communicates with other Atmas and the direct omnipresent energy itself. ก็คือการสื่อสารกันโดยตรงระหว่างแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราระหว่างแอตมาด้วยกันนะคะโดยผ่านการสื่อสารเชื่อมต่อกับพลังงานของพิว This process is continuing even when we were not connected on Zoom. ในการสื่อสารทางจิตด้วยกันแบบนี้การทำงานแบบนี้นะคะก็ยังมีการทำงานและสื่อสารกันต่อเนื่องแม้ว่าเราจะจบซูมกันไปแล้ว There is a place. I haven't taken very many people in the public there yet, but some. Mostly in Perry's radio shows and some of the hotel meetings some of you have been at. Some of you are new to this, perhaps. The primordial first sound behind all creation is the hue. มีสถานที่นะคะที่พวกเราบางคนเคยไปนะคะคนที่ในรายการของแครี่ทางยูทูบก็เคยมีบางที่บางครั้งก็พาไปหรือพวกเราบางคนก็เคยไปกันมาแล้วนะคะแต่ยังไม่เป็นที่รู้จักของคนที่เป็นในสื่อสาธารณะแบบวงกว้างเท่าไหร่นะคะ It's hidden in the first half of the word human. ซึ่งคำว่าฮิวเราจะเริ่มต้นจากคำว่าฮิวนะคะเป็นคำที่ถูกซ่อนเอาไว้ในคำว่าฮิวแมน There are many gurus on earth that teach Om and different chants like this. กูรูทางโลกเนี่ยจะหลายคนที่จะสอนเรื่องการออกเสียงโอมเสียงอ้อมอะไรต่างๆนะคะ But they do not know about the hue because the hue connects the individual to the source. แต่พวกเขาไม่รู้จักคำว่าฮิวนะคะเพราะว่าฮิวเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อเราแต่ละคนตรงไปยังพระผู้สร้าง If I send out the hue like this, it vibrates only the head upward. เมื่อเวลาที่สกอตส่งฮิวออกไปเนี่ยนะคะจะมีการสั่นสะเทือนจากในตาที่3ของเรานะตรงขึ้นไปเชื่อมต่อกับพระผู้สร้างเลย It opens a doorway in the pineal gland in the center of the brain. มีประตูเชื่อมต่อนะคะอยู่ในภายในแกลนของเรากับพระผู้สร้าง It can only connect to the omnipresent living source energy itself. และการส่งฮิวไปเป็นการเชื่อมต่อโดยตรงและโดยเฉพาะกับฮิวพลังงานของพระผู้สร้างเท่านั้น The multidimensional creation, as I stated previously, is very
very vast. มิติต่างๆนะในการสร้างสรรค์ที่สกอตพูดถึงนะมันยิ่งใหญ่ไพศาลมากๆเลย In the physical dimension where all those galaxies are, there are 144 higher parallel dimensions of matter in it before you reach the emotional or physical plane. ในโลกทางกายภาพเนี่ยนะคะซึ่งมีความยิ่งใหญ่มหาศาลมีอยู่144คู่ขนานก่อนที่เราจะไปเชื่อมต่อจะมีอีกมิติอื่นๆที่อยู่ในโลกของเราขึ้นไปไม่ว่าจะเป็น astral plane หรือว่า causal mental หรือ etheric plane. The next major division above the physical universe is called the astral plane to many people. มิติที่อยู่สูงจากโลกทางกายภาพขึ้นไปเรียกว่า astral plane. There are 144 levels in it. ใน astral เองก็มี144คู่ขนาน The next plane above that is called the causal plane, and there are 144 parallel dimensions in it. ถัดไปก็คือ causal plane นะคะก็ยังมี144คู่ขนาน The next major division in the lower worlds of time and space is the mental plane, and there's 144 levels in it. มิติที่สูงขึ้นไปอีกก็คือที่ mental plane นะคะก็ยังมี144คู่ขนาน The next level is the etheric. The same exists there. แล้วสูงขึ้นไปอีกก็เป็น etheric plane นะคะก็มี144คู่ขนานเหมือนกัน And then there is an energy barrier. People on Earth, certain people call the void. It is not the source of prime creator. แล้วก็เป็นสนามพลังงานนะคะที่เป็นตัวกั้นอยู่ระหว่างโลกทาง lower และ upper world ซึ่งคนบนโลกเข้าใจว่าเป็นที่อยู่ของพระผู้สร้าง It's pure energy, kind of a pale blue light everywhere. There's nothing physical or solid appearing in it. เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์นะคะออกเป็นสีฟ้าเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะแล้วก็ไม่มีลักษณะรูปร่างของทางกายภาพหรือไม่มีสิ่งรูปร่างใดๆปรากฏนั้นมีแต่ความว่าง The sound that the omnipresent hue makes there is like a million men and women's voices with perfect vocal cords singing out the hue. ซึ่งในความว่างตรงนี้นะคะเราก็จะได้ยินเสียงเป็นเสียงที่ผู้หญิงและผู้ชายประสานเสียงกันนะคะก็เป็นเสียงฮิว Although there's no visible form here, the sound is prominent. แม้ว่าจะไม่มีรูปร่างลักษณะใดๆปรากฏอยู่ในความว่างอยู่ในวอยนี้นะคะแต่ว่าจะมีเสียงที่เราจะได้ยินเสียงออกมาจากเพลงนี้ตลอด It takes a certain amount of being free from subconscious fear to cross that void and enter the upper realities. ก็มี being ก็คือแอดมาหลายๆคนเนี่ยนะคะก็คือหลายๆคนที่สามารถข้ามผ่านความว่างนี้ขึ้นไปได้เพื่อไปเชื่อมต่อกับ upper world ดินแดนที่อยู่เหนือขึ้นไป The first division in the upper pure positive energy is called the Atma plane. เหนือดินแดนความว่างนี้ขึ้นไปนะคะก็เป็นพลังงานที่เป็นความบริสุทธิ์อีกพลังงานหนึ่งเราเรียกว่าเป็น Atma plane นะคะ This is an original place you all left from as spherical energy beings to explore the worlds of time and space many billions of years ago. ที่ Astral Plane นะคะหรือดินแดนของ Atma เนี่ยเป็นดินแดนที่จุดเริ่มต้นของพวกเราทุกคนที่ออกมามีประสบการณ์กันอย่าง lower world นะคะ There is a being there that is a governor, let's say. We don't want to call him a ruler, named Sat Nam. เราเรียกว่ามีผู้นำนะคะผู้นำหรือผู้ปกครองเนี่ยที่ดูแลเพลงนี้อยู่นะคะก็คือดินแดนของ Atma เนี่ยชื่อว่า Sat Nam It means true name, first sound. แปลว่า true name นะคะก็คือเป็นชื่อจริงๆนะไม่รู้จะแปลไงนะคะ Often the sound coming from there is like the very high pure note of a flute playing. เสียงถ้าเราเสียงความถี่หรือเสียงต่างๆที่ออกมาจากดินแดนนี้นะคะจะเป็นเสียงของคล้ายๆเสียงคลุยเป่าคลุยอะค่ะ Then there is a special new development that exists in a special parallel dimension created between Satnam's realm and the sixth plane. แล้วก็มีสิ่งสร้างสรรค์เกิดใหม่นะคะที่ถูกสร้างขึ้นมาที่อยู่ระหว่างดินแดนของซัตนามกับมิติที่6นะคะ It
It's called the Hue Expansion Ray Academy. เรียกว่า Hue Expansion Ray Academy The energy in these upper realities is pure positive. There's no negative nature there whatsoever. พลังงานที่อยู่ในจุดที่เรากำลังไปเนี่ยนะคะ Hue Expansion Ray Academy หรือปล่อยขึ้นไปเป็นพลังงานที่ไม่มีเป็นพลังงานลบเลยเป็นพลังงานบริสุทธิ์อย่างเดียว There's no good and bad, evil and good. There's no negative nature. It's just a place to create new ways of doing it. คือมันไม่ได้เป็นพลังงานบวกหรือลบพลังงานดีหรือไม่ดีแต่เราเรียกว่าเป็นพลังงานบริสุทธิ์เป็นที่ที่เราใช้ในการสร้างสรรค์ All the trillions of beings in the spacefaring races in our galaxy cannot change anything in the universe without first doing it there. ไม่ว่าเผ่าพันธุ์ใดนะคะในกี่กาแล็กซี่กี่พันล้านเผ่าพันธุ์เนี่ยเราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่อยู่ในโลกเราสิ่งนี้ได้ทุกอย่างที่เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงเมื่อเราอยู่ที่ upper world Since this is a small, intimate group of advanced Atmas who want to wake up, we're going to go there today. เราอยู่ในกลุ่มเล็กๆนะคะแต่ว่าเป็นกลุ่ม Atma ที่ต้องการอะไรมีความ advance ทางก้าวหน้าขึ้นไปนะคะวันนี้เราก็เลยจะไปกันที่นั่น We will not be going alone. เราจะไม่ไปกันโดยลำพัง Ambassador Trellian of the Say-Rays race, who's human and presents himself as a very tall being, will be going with us. ทอร์เรียนนะคะซึ่งมาจากเผ่าพันธุ์เซเรซึ่งตัวสูงใหญ่นะคะก็จะไปกับพวกเราด้วย He's a personal friend, a co-creator, and I trust him with my existence. เป็นเพื่อนแท้เพื่อนที่สกอตเองคือต่างคนต่างไว้ใจและเชื่อใจกันมากๆเลยนะคะ Satnam will be joining us as well. He's from the 5th level, above and beyond the void. ซักนาก็จะออกเจอนี้กับพวกเราด้วยนะคะซึ่งซักนาเองเขาก็อยู่ที่มิติที่5และอยู่เหนือขึ้นไป As we begin this journey, we will leave the negative atmosphere of planet Earth and hover around Torelli in a circle of beings out in space. ในการเริ่มต้นการออกเจอนี้นะคะเราก็คือจะออกนอกบรรยากาศโลกของเราเข้าไปอยู่เหนือบรรยากาศโลกโดยลอยอยู่รอบๆทอร์เรียน This is the way we move around creation. นี่เป็นวิธีการที่เราจะไปไหนมาไหนนะคะในการสร้างสรรค์ขึ้นมาอันกว้างใหญ่ไพศาล All of you know how to daydream, ทุกคนรู้จักคำว่าฝันกลางวัน but you don't know what it is you're doing when you do it. แต่เราอาจจะไม่รู้ว่าเราทำกันยังไงหรือเราทำแบบไหน When you think about going to the store, you visualize the store, get in the car, and drive there. เวลาเราจินตนาการว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านสักร้านหนึ่งแล้วก็จินตนาการว่าเราก็ขึ้นรถนะคะสตาร์ทรถแล้วก็เดินทางไป First, the imagination, เริ่มต้นจากการจินตนาการ and the body follows. ร่างกายก็จะตามไป And that is for inside the atmosphere of Earth. นี่คือเป็นการจินตนาการที่เราอยู่ภายในบรรยากาศสนามพลังงานของโลก Understand, you do not and cannot imagine anything created by the human brain. ขอให้เราเข้าใจนะคะว่าในการคิดในการสร้างสรรค์ในการจินตนาการต่างๆไม่ได้เกิดขึ้นจากสมองของเรา They're so backward in this area on Earth, it's just laughable. คือโลกเรามันเป็นโลกที่รูปผิดร่างนะคะ When you imagine, it is the spherical being hovering above that body controlling it that does the imagining. เวลาที่เราจินตนาการนะคะแต่ว่าพลังงานกลมๆที่อยู่ในร่างกายของนี่แหละเป็นผู้จินตนาการ The real you. ก็คือตัวตนที่แท้จริงของเรา The human brain has no motion picture camera and projector screen in which you can see things to imagine. ในสมองของเรานะคะไม่มีจอไม่มีจอภาพฉายภาพอะไรที่ทำให้เราจินตนาการและเห็นภาพขึ้นมา So when you're imagining anything, it is the actual being you've been made to forget that is doing that. เวลาเราจินตนาการอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะคะ
เวลาเราจินตนาการสิ่งต่างๆขึ้นมาที่เหนือชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยมันต้องใช้การเห็นจากแอตมานะคะ Even now, with your eyes closed, the body is in a trance state we call sleep. You put it there automatically every night. ในตอนนี้นะคะเราก็คือตั้งมีการหลับตานะคะแล้วเราก็จะอยู่ในภาวะที่เรียกว่าเป็นภวังค์แล้วก็ออกเจอนี่ไปซึ่งเราทำเหมือนกับเวลาทุกคืนเวลาที่เรานอนหลับ If you're not exposed to someone that can guide you to use that imagination in a much grander way, you don't do it. เราต้องให้มีอิ่งหรือใครนะคะที่มีความสามารถเยอะๆเนี่ยสามารถจะใช้พวกเรานำทางพวกเราเนี่ยนะคะเพื่อออกเดินทางได้ If teachers on earth do not know how to instruct you to utilize that imagination to travel the multiverse, you're stuck on this planet. คือถ้าไม่มีมาสเตอร์หรือมีใครมาสอนพวกเราคนติดโลกนะให้ใช้จินตนาการในการออกเดินทางไปนอกโลกเนี่ยเราก็ยังติดอยู่บนโลกใบนี้เหมือนเดิม So that's what these journeys are for. นี่คือเหตุผลของการที่เราต้องมีการออกเจอนี่กันนะคะ There's only one way to recover who you are. มีทางเดียวที่ช่วยเราจดจำตัวตนของเราได้ You must have direct experience of it. คือการมีประสบการณ์ตรง These journeys are about gaining direct experience. การออกเจอนี่นะคะก็คือเพื่อให้เราได้มีประสบการณ์ตรง I'm going to send out the hue in a number of higher tone levels to connect our journey. เดี๋ยวสกอตจะส่งคิวนะคะหลายๆเสียงเพื่อเป็นการเชื่อมต่อกับหลายๆมิติ First, imagine someone you respect and love and you're grateful they are in your life. This can be a person, place, or thing. เริ่มต้นนะคะให้เราจินตนาการเชื่อมต่อกับบุคคลที่เรารักหรือสิ่งของหรืออะไรก็ได้นะคะที่ทำให้เรามีความสุขและยิ้มได้ It needs to be genuine. It makes you smile inside when you first imagine whatever that is. อะไรจินตนาการถึงสิ่งไหนก็ได้นะคะที่ทำให้เรามีความสุขมีความอบอุ่นนะคะมีความรัก Now, what happens is instantly you're hovering above your body. Be aware. หลังจากพอเราคิดถึงสิ่งรักนั้นนะคะให้เรารู้ตัวว่าตอนนี้เราลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศโลกแล้ว All you have to do is imagine what it looks like to look down on your body from the ceiling of that hotel room. ขอไปค่ะก็คือสิ่งที่เราทำกันได้นะคะตอนนี้นะพอเรานึกถึงสิ่งที่เรารักบุคคลที่เรารักแล้วเนี่ยให้เรามองลงจินตนาการว่าเราเป็นแอตมาแล้วมองเหนือลอยอยู่เหนือเพดานห้องแล้วก็มองลงมายังร่างกายของเราที่นั่งอยู่ในห้อง And now I'm going to begin to send out this hue to connect the different dimensions together. Kind of a doorway is created. เราก็จะมีการส่งฮิวนะคะเพื่อเป็นการเชื่อมต่อกับดาวเวย์ You
Imagine what it looks like to look down on the hotel room from above it. ลองจินตนาการนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเรามองลงมาอย่างโรงแรมที่เราอยู่กัน Just daydream it. เหมือนกับการฝันกลางวัน This is you, the spherical being, the Atma or soul, looking at things from above the physical reality. ตัวตนของเรานะคะที่เป็นพลังงานกลมๆที่มองลงมาอย่างโลกทางกายภาพ Can you imagine what you would know now if you were taught this from birth? ลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าเราได้รับการสอนหรือการฝึกแบบนี้มาตั้งแต่เกิดตอนนี้เราจะรู้มากกันเราจะรู้กันมากแค่ไหน This would be a very different planet of human beings. โลกใบนี้ของเราก็จะเปลี่ยนไปและแตกต่างจากโลกในปัจจุบันนี้มาก You few people are very special. You're able to be here. เราทุกคนนะคะที่อยู่ในที่นี้ร่วมกันนะคะเป็นบุคคลพิเศษจริงๆที่ทำให้เราได้มาเจอกันในวันนี้ There are more around the planet that have gone on these journeys, but just a tiny fraction of its entire population. เราเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆน้อยๆนะคะที่อยู่บนโลกใบนี้ที่ยังมีประชากรจำนวนมากแต่เราเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กน้อยเท่านั้นที่มาเจอกัน This is changing for the better. นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นไปในทางที่ดี Imagine what it looks like to see this hotel room from 10,000 feet up in the atmosphere. ลองจินตนาการนะคะว่าเราลอยอยู่เหนือชั้นมันลอยอยู่ขึ้นไป10,000 ฟุตเนี่ยมองลงมายังโรงแรมที่ลักษณะจะเป็นยังไง You are not alone. I'm standing in the center. You see my physical form looks to be about 36, flawless, perfect, with the Atma I am hovering above it. เราทุกคนไม่ได้อยู่ตามลำพังนะคะตอนนี้เราทุกคนกำลังลอยอยู่รอบๆสกอตนะคะซึ่งสกอตเองก็มีรูปร่างลักษณะเหมือนพวกเราคนอยู่โลกอายุประมาณ36 ปีรูปพรรณสันฐานก็คือเป็นอะไรที่ยังดูเป็นพลังงานที่สดใสนะคะที่แข็งแรงหล่อ You are hovering in a circle around me, and you have 36-year-old, perfectly formed energy bodies that look like your body on Earth, but flawless. เราทุกคนนะคะก็อัตมาลอยอยู่เหนือร่างกายที่เป็นร่างกายพลังงานของพวกเราทุกคนซึ่งมีอายุประมาณ36 ปีนะคะและเป็นพลังงานที่สดใสนะ Now, when you look across the circle beyond me, you see everyone here and a spherical, radiant, golden white being hovering above each form. แล้วเราให้มองข้ามนะคะมองกันไปรอบๆข้ามไปข้ามมาแล้วเห็นทุกคนก็จะเห็นอันมากทุกคนลอยอยู่เหนือร่างกายทุกคนก็เป็นมีร่างกายทางพลังงานที่สว่างไสวกันนะคะ This is really who and what we are. นี่คือตัวตนที่แท้จริงของเราทุกคน Now imagine what it's like to be out in space, a nice distance from Earth, surrounding a being named Ambassador Turelian. ลองจินตนาการอีกนะคะว่าเราลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศโลกและกำลังลอยอยู่รอบๆ Ambassador Turelian. I am standing to his right side, Perry's to his left side. We are tiny. He's 18 feet tall, this body he's showing us. สกอตอยู่ทางด้านขวามือของAmbassador Turelian แพรรี่อยู่ทางด้านฝั่งซ้ายถ้าเทียบร่างกายของสกอตกับแพรรี่กับ Ambassador Turelian เนี่ยเราก็จะมีร่างกายเป็นตัวเล็กนิดเดียวนะคะ And you look above that body, which looks to be about 36, with blonde hair to his shoulders, big blue eyes, little white gown on, bare feet. You see a spherical being, bright and luminous, hovering above the head. มองไปที่ทอร์เรียนนะคะก็คือจะมีแอตมาที่ลอยอยู่ในร่างกายซึ่งสูงประมาณ18 ฟุตใส่ชุดเป็นชุดกาวนะคะผมบลอนด์สีทองดวงตาสีน้ำเงินโตนะคะแล้วก็มีหูแหลมๆนิดๆแล้วก็เท้าเปล่านะคะเปลือยเท้าเป็นชุดกาวนะคะ The body form he's showing you was what he once had, the whole Sayres race, several billion years ago. ร่างกายที่ทอร์เรียนให้แสดงให้พวกเราให้เห็นนะคะเป็นร่างกายขณะที่ทอร์เรียนเองยังมีชีวิตที่มีร่างกายทางกายภาพเมื่อหลายพันล้านปีก่อนมาแล้ว They are human, but they have 12-stranded DNA. They did have. เอเรเองก็เป็นมนุษย์นะคะเป็นคนลักษณะคนของเราแต่มี DNA 12 สาย You have 2. เราทุกคนมี2 สาย
You're meant to have 4. ดังนั้นเราควรจะมี4 สาย So you see, there's a problem for people on Earth the way they are right now. นี่คือเป็นเหตุผลว่าทำไมคนบนโลกถึงเป็นกันแบบนี้ในปัจจุบันนี้ And this goes back into galactic history you've been made to forget. ต้องย้อนกลับไปที่ประวัติศาสตร์กาแล็กติกที่ทำให้พวกเราลืมความเป็นไปเป็นมา Now you're beginning to remember วันนี้เราทุกคนเริ่มที่จะจำกันได้แล้ว because you had the courage to do this. ว่าเรามีความกล้าในการที่จะทำกันในวันนี้ Beyond how you were brought up, beyond your religious beliefs, beyond everything that's taught you on Earth that does not share this truth with you yet. เราก้าวล้ำความกลัวความเชื่อต่างๆที่เราถูกสอนกันมานะคะที่คนบนโลกเองเนี่ยยังมีความกลัวที่ดึงทุกคนบนโลกนี้เอาไว้แต่เราก้าวข้ามขึ้นมาแล้ว Turelian's body that he's showing you was immortalized in a specific way over 1 billion years ago. ร่างกายของทาโรเลียนที่พวกเราเห็นกันมาเนี่ยนะคะก็คือถูกเก็บเอาไว้เหมือนกับถูกทำให้เป็นอมตะนะคะเมื่อประมาณ1,000 ล้านปีมาแล้ว Their entire race dematerialized or took apart the genomes of their DNA and stored it in a little teardrop area of the spherical being they are. ก็คือในเผ่าพันธุ์ของเซเรนเนี่ยนะคะทุกคนเนี่ยเขาจะเอาส่วนหนึ่งของจีโนมที่มีอยู่ใน DNA เนี่ยนะคะแล้วเก็บเอาไว้เป็นเหมือนทึบเนี่ยอยู่ในหยดน้ำหยดใดหยดหนึ่งในแอตมานะคะ The Atma you are is spherical, has a white core and then layers of color like the spectrum of light. ซึ่งหยดน้ำเนี่ยมันก็จะอยู่รอบๆเขาเรียกว่าเป็น core energy ตัวตนที่แท้จริงก็เป็นแสงสีออกขาวทองนะคะ And for the first time on this planet, anywhere, as far as I know, what the Atma looks like is on the front cover of the Emerald Doorway book. ไอ้ตรงเราเรียกว่าเป็นศูนย์กลาง energy เนี่ยรอบๆมันก็จะเป็นสนามพลังงานที่มันมีแสงสีต่างๆเนี่ยนะคะนี่แหละคือเป็นแอตมาตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนซึ่งคนบนโลกหลายๆคนยังไม่รู้จักกันเลย It's beautiful. This is what you've been made to forget. มันเป็นอะไรเป็นแอตมาที่สวยงามมากนะคะแต่พวกเราทุกคนก็คือถูกทำให้ลืมความจริงตรงนี้ When Turelian wants to use a body, he draws from the hue that's in space, builds the DNA back to a form he can show you could touch it. But when he's done with it, he puts it away. He doesn't have the burden of running one. เวลาที่ทาโรเลียนเขาต้องการปรากฏร่างให้ใครให้คนบนโลกเห็นและสัมผัสได้เหมือนเป็นทางกายเป็นเนื้อทางกายภาพเนี่ยนะคะก็โดยการใช้ DNA ที่อยู่ในหยดน้ำนั้นเชื่อมต่อกับพลังสนามพลังงานของผิวแล้วปรากฏภาพนี้ที่เห็นออกมาหรือพอไม่ใช้แล้วก็คือเก็บ DNA ตรงนี้กลับไปที่หยดน้ำเหมือนเดิม Human beings in other worlds that you've been deprived knowing about do not have subconscious minds at all. อย่างต่างดาวต่างมิติดาวอื่นโลกอื่นเนี่ยเขาไม่มีจิตใต้สำนึกหรืออินแฟนอย่างเงี้ยนะคะเหมือนพวกเรา If you look around you, you'll see a man and a woman about 36 standing near you, smiling. The Atma they are hovering above these forms they're showing you. ถ้าเรามองไปรอบๆตัวเรานะคะเราก็จะเห็นคู่สามีภรรยานะคะที่ประกบเราอยู่นะแล้วก็ยิ้มให้เรา They are Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds personnel, highly trained. ก็คือเป็นกาแล็กติกนะคะเป็นบุคคลที่ทำงานกาแล็กติกที่ถูกฝึกมาอย่างดีนะคะ They are there to keep your fears subconscious, turned off with your sleeping body in the hotel room, so you can remember and gain great experience on this journey. เขาอยู่ข้างๆเราเนี่ยนะคะเพื่อช่วยควบคุมดูแลอินแพนไม่ให้ทำงานทำให้เราออกเจอที่มีประสบการณ์และจดจำได้ค่ะ They just keep that off for you as a gift for now. พวกเขาปิดอินแพนตรงนี้ให้พวกเราเห็นเป็นของขวัญให้พวกเรานะคะเพื่อออกเจอที่ในตอนนี้ There are several very important master teachers here with us. I will describe them for you. ในที่นี้นะคะก็มี Master Being กันบางคนหลายคนก็อยู่กับเรานะคะเดี๋ยวสก็จะอธิบายให้ฟัง Master Ramu is standing at a bit of a distance in an inner circle between Turelian and all of us. Master Ramu นะคะก็คืออยู่ระหว่างทาโรเลียนกับพวกเรานะคะ He's about 6 feet tall with a maroon-colored robe
sandals on his feet, ความสูงประมาณ6 ฟุตนะคะอยู่ในชุดออกสีเลือดนกนะคะเป็นชุดคล้ายๆเป็นเขาเรียกชุดคลุมอะนะคะแล้วก็มีเชือกมัดเอว he has swarthy skin, kind of rough skin, dark brown, looks like he's Tibetan, but he's not from Tibet. ลักษณะคือผิวออกสีน้ำตาลนะคะแล้วก็ลักษณะเหมือนจะเป็นชาวทิเบตนะคะแต่มาสเตอร์รามูไม่ใช่คนทิเบตนะคะ He's not from Earth. ไม่ได้มาจากโลกใบนี้ He has short, cropped, curly black hair and a short, cropped, curly black beard. ก็คือมีผมสีดำนะคะผมสั้นสีดำแล้วก็มีหนวดมีเคราสีดำ And coal black eyes, dark. ตาเข้มสีดำนะคะ He's holding in his right hand a 6-foot tall crystal staff made of quartz that's glowing with golden light. ในมือขวาของมาสเตอร์รามูนะคะก็คือถือเหมือนเป็นไม้เท้านะคะด้านบนก็คือจะเป็นหัวที่เป็นทำมาจากควอร์ตซ์นะคะ On top of it is what's called the Egyptian Ankh symbol. It is a cross with a vertical oval hole in the center of it. ที่เราเรียกว่าเป็นไม้เท้านะคะมีความสูงประมาณ6 ฟุตนะด้านหัวของมันเนี่ยลักษณะเหมือนเป็นอังของคนอียิปต์อะค่ะที่เป็นลักษณะเป็นรีและตรงดูตรงกลางแล้วก็มีคล้ายๆเป็นบวกมาทั้งสองข้าง It's like a vertical oval sitting on top of the cross with a hole in it. เป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นวงรีนะคะแล้วก็มีเป็นเขาเรียกเป็นวงกลมตรงกลางนะคะ He always carries this with him. It's his trademark. It is a device. ที่มาสเตอร์รามูถือเนี่ยนะคะเหมือนกับเป็นเทรดมาร์คของมาสเตอร์รามูนะคะแต่จริงๆแล้วเป็นอุปกรณ์นะที่ใช้ในการ The body he's showing you is over 500 years old. ร่างกายที่ปรากฏให้เราเห็นนะคะมีอายุมากกว่า 500,000 ปี It is immortalized in a different way than Turelian. ก็ถูกทำให้คือเก็บไว้หรือทำให้เป็นอมตะแตกต่างจากสิ่งที่ทาราเลียนเก็บเอาไว้นะคะลักษณะการทำแต่งอมตะ The DNA technology that mastered this science exists as ancient science outside of Earth. เทคโนโลยีเนี่ยนะคะในการที่เราจะเก็บDNA ต่างๆเนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีของนักวิทยาศาสตร์ที่แบบรุ่นเก่าคือแบบวิวัฒน์กันมากๆแล้วเนี่ยนะคะมาใช้กัน The twin-stranded DNA in the body you have has a thing called a telomere on each end. DNA ของคนบนโลกเราเนี่ยนะคะที่ก่อนเป็นปลายสุดท้ายที่เรียกว่าเทโลเมียร์นะคะเป็นการปลูกตัวสั้นลงทำให้อายุสั้น On Earth, when cells divide, the telomere shrinks. สำหรับบนโลกเนี่ยเวลาที่เซลล์มีการงอกใหม่ขยายใหม่แต่เทโลเมียร์เนี่ยมันจะมีการสั้นลงทุกครั้ง This is called aging, but it is not natural. อันนี้ที่เราเรียกว่าเอจจิ้งนะคะที่ทำให้เราแก่จริงๆแล้วมันไม่เป็นเรื่องมันไม่ธรรมชาตินะมันเป็นปกตินะที่บอก The Galactic Alliance man and woman standing beside each one of you have bodies many hundreds of years old back on their home world or on ships that patrol our solar system right now. being นะคะหรือว่ากาแล็กติกที่ยืนขนาดของเราเนี่ยมีอายุเป็นหลายพันปีหลายร้อยปีนะคะแล้วก็มีเขาเลยขับยานที่คอยดูแลสอดส่องดาวโลกของเรา On a number of 30-foot in diameter galactic scout craft, they have a body, the man and the woman, in a sleep state in the back of the ship while 3 other couples run it. ในยานเนี่ยนะคะที่มาสเตอร์ที่เขาอยู่ข้างเราเนี่ยเขามาจากยานของเขาที่จอดอยู่นะคะที่ความกว้างประมาณ30รัศมีประมาณ36 ฟุตซึ่งจะมีคู่3คู่เนี่ยขับยานอยู่ส่วนคู่สามีภรรยาที่ประกบเราอยู่เขานั่งอยู่ด้านหลังยานอยู่นะคะว่า translate เหมือนพวกเรา They know what they're doing. They are out of their bodies showing you the same 36-year-old flawless body with the Atma they are hovering above it. พวกเขารู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะแล้วพวกเขาก็รู้ว่าพวกเขากำลังยืนขนาดพวกเราอยู่2 ข้างนะคะแล้วลักษณะของพวกเขาก็มีอายุประมาณ36 ปี They teach by example. พวกเขาสอนโดยการทำให้ดู And you reveal yourself to them by example. แล้วเราก็ปรากฏของพวกเราเองเราก็ให้พวกเขาได้เรียนรู้จากการที่เราอยู่ตรงนั้นให้พวกเขาได้เรียนรู้เหมือนกัน Most of these advanced Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds personnel are master teachers. ซึ่งGalacticที่มาช่วยพวกเราเนี่ยค่ะในการควบคุมดูแลต่างๆ
ส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็เป็นมาสเตอร์กันทั้งหมดนะคะ like Master Ramu. อย่างเช่นมาสเตอร์รามู Ramu lives on Earth, but not on the Earth you're familiar with. รามูก็อยู่บนโลกนะคะแต่ว่าไม่ได้อยู่บนโลกที่เราคุ้นเคยกัน He lives in the third higher parallel dimension on Earth, and it's quite a different Earth than what you know. แต่อยู่บนโลกคู่ขนานที่3นะคะจากโลกของเราซึ่งแตกต่างจากโลกที่พวกเรารู้จักกัน When he works with students and takes them on journeys as I do for you, he leaves that city called Agamdes in the Himalayas. เวลาที่มาสเตอร์รามูเนี่ยพานักเรียนไปเรียนเนี่ยนะคะก็เหมือนกับที่สกอตกำลังพาพวกเราไปตอนนี้นะคะมาสเตอร์รามูเองเขาอยู่ที่คู่ขนานที่3ที่เราเรียกว่าอากัมเดสนะคะ Some people have called it Shangri-La or Shambhala, but it has a different name than that. ซึ่งคนบนโลกบางคนเรียกว่าแชงบาล่าอะไรประมาณนั้น And he's able to bring his physical body from a third higher parallel dimension to this world to do missions. You wouldn't even know he was there unless he wanted you to know it. ซึ่งมาสเตอร์รามูเองเนี่ยนะคะเขาก็คือสามารถจะเดินทางมายังโลกใบนี้โดยที่เราเองอาจจะไม่รู้ได้ซ้ำเลยว่ามาสเตอร์รามูมาหรือมาปรากฏตัวข้างๆเรา This is true of the Galactic Alliance Master Teachers as well. มาสเตอร์กาแล็กติกที่เป็นมาสเตอร์ก็ทำงานแบบนี้เหมือนกันนะคะ Another master teacher here with us that goes on these journeys regularly is named Opelum. มาสเตอร์อีกคนหนึ่งนะคะที่ออกเดินที่กับเราด้วยก็คือมาสเตอร์โอเพลัม They don't call themselves masters, but the people that study with them do. มาสเตอร์ต่างๆแบบนี้นะคะไม่คิดเรียกตัวเองว่าเป็นมาสเตอร์นะคะแต่ว่าคนอื่นจะเรียกทั้ง2คนว่าเป็นมาสเตอร์ Opelum, who's showing you his physical form about 6 foot tall, with shiny, long, glistening black hair to his shoulders and emerald green eyes and pale blue skin, comes from a water-covered world on the other side of our galaxy. มาสเตอร์มาปรากฏตัวให้พวกเราเห็นเนี่ยนะคะก็คือมีผมดำค่ะนะคะความยาวประมาณที่หัวไหล่นะคะแล้วก็มีดวงตาสีเขียวผิวออกสีฟ้าๆอ่อนๆนะคะมาจากดาวอื่นก็คือดาวโอเชียนมา It's 4 times bigger than Earth. เป็นดาวที่มีขนาดใหญ่กว่าโลก4 เท่า Has several islands near the equator with dome cities and pyramids inside them. ก็จะมีทวีปประมาณ 2-3 ทวีปนะคะอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะคะแล้วก็จะมีโดม It is also located in the third higher parallel dimension of the physical universe. ดวงดาวดวงนี้ก็คืออยู่ที่โลกขนาดคู่ขนาดที่3จากโลกของเราเช่นกัน Like the city of Agamdes is on planet Earth. เหมือนกับเมืองอากัมเดสนะคะที่อยู่ที่ดาวโลกที่มิติที่3เหมือนกันคู่ขนาดที่3 Opelum is over 500,000 years old, still has a physical body, which he's showing you an example of right now. โอเพลัมนะคะก็มีอายุประมาณ500,000 ปีเหมือนกันแต่ว่ายังมีร่างกายอยู่นะคะที่ปรากฏให้เราเห็นคือยังมีร่างกายอยู่ Ambassador Trellian, standing in the middle of us, and the Say rays, inspired Opelum and many other planetary system leaders to create the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds. สเตเรนะคะแล้วก็มาสเตอร์โอเพลัมนะคะที่อยู่กับพวกเราทุกคนเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกอะไรคะเป็นบุคคลที่มีส่วนให้กาแล็กติกต่างๆเข้ามาช่วยในการทำงานเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกและจักรวาลในครั้งนี้ Understand this, no matter what you find on the internet or what anybody says peddling fear, there is no war taking place in our galaxy at this time. ขอให้เข้าใจนะคะตอนนี้เราอาจจะได้ยินได้ฟังทางอินเทอร์เน็ตทางสื่อต่างๆที่บอกว่ามีสงครามอวกาศเกิดขึ้นอะไรที่นั่นที่นี่นะคะขอให้รู้เลยว่าไม่มีนะคะมันเป็นการสร้างข่าวที่ทำให้คนเกิดความกลัว Despite the misinformation of certain classified people that there are bad aliens going to take us over, there's no evidence that they've ever retaliated against negative things tried to be done to them. ก็คือเป็นฝ่ายที่คลาสสิฟายเนี่ยที่เขาพยายามสร้างข่าวสร้างอะไรบอกว่ามีต่างดาวต่างมิติจะบุกโลกเกิดสงครามอะไรขึ้นเนี่ยนะคะข่าวตรงนี้นะคะก็คือมันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ These same organization of worlds intervened in Earth 12 separate times since World War II ended to keep the people on Earth from annihilating themselves in nuclear war.
เขามีเผ่าพันธุ์ฝ่ายดีนะคะที่เขาเข้ามาขัดขวางการทำลายล้างของโลกเรา 12 ครั้งตั้งแต่เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ขึ้นมาเนี่ยเข้ามาเพื่อช่วยหยุดเรื่องของสงครามนิวเคลียร์ or you would all be dead right now. ไม่อย่างนั้นพวกเราป่านนี้ทั้งโลกตายกันหมดทั้งโลกแล้วนะคะ They are not interested in taking over governments. They could have done that in 5 seconds from space. คือถ้าเกิดพวกเขาต้องการเข้ามาครอบครองโลกจริงๆเนี่ยเขาสามารถทำได้ในเพียงแค่ 5 วินาทีนะคะจากบรรยากาศโลกโดยไม่ต้องเข้า They can control the entire satellite system around the planet without interfering in their operation whenever they wish. สามารถจะควบคุมผ่านทางแซตเทอร์ไลท์นะคะที่อยู่ในชั้นบรรยากาศของโลกเราเลยโดยที่เขาไม่ต้องเข้ามาจัดการเข้ามายังในโลกของเราเลย When I tell you that there is no fear whatsoever that comes from me about the men in black or classified people, I am telling you the truth. เวลาที่สกอตบอกว่าในงานของสกอตจะไม่มีคนเข้ามาขัดขวางหรือทำอะไรได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเมดิแลกหรือเกี่ยวกับสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีใครมาสามารถหยุดการทำงานของสกอตได้ And this work is their one saving grace, their way out of the lies they've been perpetuating for 70 years. ก็เป็นการทำงานนะคะที่ช่วยเหลือคนบนโลกที่ถูกปิดไว้มาตั้งแต่ 70 ปีแล้วนะคะ This work is not a threat to them, it is a benefit. ซึ่งงานของสกอตเนี่ยไม่ได้เป็นของคุณหรือทำให้ใครเดือดร้อนนะคะแต่เป็นงานที่ช่วยเหลือพวกทุกคนให้เป็นอิสระ I've met some of those so-called most classified people, and I can tell you they don't want to be doing what they're doing any longer. สกอตเองได้เจอกับคลาสสิฟายบางส่วนนะคะซึ่งสกอตก็บอกได้เลยว่าพวกเขาไม่อยากทำในสิ่งที่พวกเขาเคยทำมาอีกต่อไปแล้ว They have been informed from a great race of organizations of worlds from outside our planet that they must fully disclose to the public here, in all countries, soon, at a certain time, or it will be done for them. ซึ่งได้แบบคลาสสิฟายทั้งหมดนะคะได้รับการบอกการส่งข่าวจากเผ่าพันธุ์ฝ่ายดีที่วิวัฒน์แล้วมากๆนะคะบอกว่าให้นำการ full disclosure มาบอกกับประชาชนคนบนโลกเร็วๆนี้เมื่อถึงเวลาที่ใช่ถ้าไม่ทำพวกเขาจะเข้ามาทำเอง I came to this world originally as an ambassador to meet with certain leaders to get things changed 50, 60 years ago. ก็เข้ามายังโลกนี้เมื่อประมาณ 60-70 ปีก่อนนะคะมาในฐานะนักการทูตเพื่อเข้ามาพบกับผู้นำโลกเพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง That mission was intercepted. แต่ว่าแผนการนี้ถูกขัดขวาง Back then, ย้อนหลังกลับไป and this body was killed, and I was stuffed in a body here without my permission. แล้วร่างกายนั้นก็ถูกฆ่าไปนะถูกฆ่าตายแล้วตัวเองก็คือมาติดอยู่ในร่างกายนี้โดยที่ไม่ได้รับการยินยอมจากตัวเอง As I recovered who I was that certain tyrants thought could never happen, I had a choice to make. ในการที่ตัวเองกลับมาจดจำตัวเองได้นะคะว่าตัวเองเป็นใครนะคะแล้วถูกใครรับทำอะไรได้เนี่ยสกอตเองเขาก็มีทางเลือก The choice is simple. Be full of revenge and hatred, or create something new to get this to happen finally. ทางเลือกเมื่อจดจำตัวเองได้แล้วก็คือ1ก็คือการแก้แค้นใครแรงไม่จบไม่สิ้นกับ2กลับมาเพื่อช่วยเปลี่ยนแปลง So I went to work with the beings beyond the void. แล้วสกอตเองก็ไปทำงานกับบีอิ้งต่างๆที่เหนือวอยเหนือความว่างขึ้นไป When you're looking at Torellian standing in the center of a circle of beings, Opelum and Ramu, there are other master teachers here and Galactic Alliance personnel. Look up. เมื่อเรามองที่ทอร์เรียนนะคะที่ยืนในจุดศูนย์กลางมีมาสเตอร์ของพลังมาสเตอร์รามูนะคะแล้วก็การลักทิกต่างๆเนี่ยนะคะที่อยู่รอบๆนะคะเขามองไปหมด And you will see a whirling golden white surrounded by blue-green water, looks like water, circling clockwise in an hourglass-shaped vortex going as far upward as you can see. เราจะเห็นเหมือนเป็นท่อพลังงานนะคะออกสีน้ำเงินเขียวนะคะเป็นท่อเป็นเหมือนกับเป็นกลาสนะเป็นกระจกอะค่ะใสๆนะคะพลังงานหมุนอยู่ในนั้นแล้วท่อส่งขึ้นไปขึ้นสูงเลย What is being created is a conduit from this physical universe through the lower planes of time and space, past the void, and to a garden in the Atma plane where Satnam dwells.
เป็นวอร์เท็กซ์ที่ถูกสร้างขึ้นมานะคะก็คือเชื่อมต่อจากโลกทางกายภาพเนี่ยขึ้นไปยังที่ดินแดนของสัตว์ต่างก็คือมิติที่ห้า You could say this is the first time, maybe for some of you a second time, of coming home to the first manifestation of consciousness from the source you might find. สำหรับบางคนนะคะนี่คือเป็นการเริ่มต้นกลับบ้านเป็นครั้งแรกบางคนก็เป็นครั้งที่สองนะคะแต่นี่คือการเดินทางกลับบ้านกลับไปหาซอสต้นกำเนิด When you look at Satnam, you say to yourself, I am that, meaning you are source energy also. เราบอกเมื่อเรามองไปที่สัตว์น้ำนะคะเราก็บอกว่าเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนี่คือเป็นการเชื่อมต่อว่าเราเองเราก็คือเป็นผู้สร้าง And then you realize that we're a circle of beings surrounding Turelian, moving upward like planets around the sun, and we're being right up into the center of this opening that looks like billions of little blue stars radiating a blue, green, and golden light. แล้วเราก็เหมือนกับเข้าไปอยู่ในท่อพลังงานนะคะโดยมีพอลาเรียนอยู่ที่ศูนย์กลางแล้วพวกเราที่อยู่รอบๆพอลาเรียนน่ะก็คือลอยไปเข้าเป็นกลุ่มนะคะเหมือนแบบเหมือนดวงดาวที่อยู่รอบๆดวงอาทิตย์นะคะพวกเราเปรียบเทียบแอตมาแต่ละคนเหมือนกับเป็นเหรียญเล็กๆบนจานข้าวใหญ่ๆนะคะ And you hear the sound of a high note of a flute, which is compelling you to want to go to its source. เราจะได้ยินเสียงขลุ่ยนะคะที่เป่าออกมาเบาๆทำให้เป็นความต้องการที่เราอยากจะกลับไปหาซอสกลับไปสู่ต้นกำเนิด We're moving up in this huge conduit. We look, all of us together around Turelian look like the size of a dime or a penny to the size of a dinner plate. เราที่ลอยอยู่รอบๆพอลาเรียนเองนะคะอยู่ในตรงใจกลางท่อพลังงานตรงนี้นะคะถ้าเปรียบเทียบเหมือนที่บอกนะเหมือนกับว่าเป็นเหรียญสลึงในจานใหญ่ๆจานข้าวใบใหญ่ We are moving upward far beyond any speed of light. เราลอยขึ้นไปนะคะความเร็วสูงกว่าแสง When you look out through the walls of this energy, you see levels of galaxies passing downward below us. เวลาเรามองทะลุท่อวอร์เท็กซ์นี้ออกไปนะคะเราก็เห็นกาแล็กซี่ต่างๆนะคะเราผ่านกาแล็กซี่ต่างๆไปเรื่อยๆนะผ่านขึ้นไปข้างบนแล้วข้างล่างก็เห็นเป็นกาแล็กซี่นะคะอยู่เต็มไปหมดเลย And you look up and see way up at the top and a bright white light beginning to approach us, or we're approaching it. พอเรามองขึ้นไปเงยหน้าขึ้นไปมองข้างบนนะคะเราจะเห็นเป็นแสงสว่างสีขาวเนี่ยกำลังส่งตรงมาหาเรา And suddenly we come out of this huge tunnel and you look down, all the way down you can see that we are still hovering around Turelian, near the planet Earth with its polar ice caps, its barren moon and sun. ตอนนี้นะคะเราก็มีลอยทะลุออกท่ออุโมงค์นี้ขึ้นมานะคะแต่พอเรามองลงไปข้างล่างเราก็ยังเห็นว่าเรายังลอยอยู่เหนือพอลาเรียนอยู่เหนือบรรยากาศโลกเหมือนเดิมโลกที่ดวงจันทร์ของเราให้หมุนรอบตัวเองนะคะแล้วโลกของเราที่ไม่มีขั้วแม่เหล็กไม่มีอะไรนะขั้วน้ำแข็งนะคะ And then it vanishes, and when you look down, you're looking at a white sandy beach that extends to the left and right as far as you can see, and there's a kind of a pale blue void all around you. แล้วภาพข้างล่างที่เราเห็นนี่เราลอยอยู่เหนือโลกเมื่อกี้ภาพนั้นก็หายไปแล้วปรากฏว่าเราก็คือมาอยู่ลอยอยู่เหนือคลื่นทรายสีขาวนะคะที่อยู่ในแดนของชั้นน้ำคลื่นทรายล้อมรอบกว้างใหญ่ไพศาลนะคะแล้วก็มีสนามพลังงานสีฟ้าอ่อนนะคะคลุมอยู่ไปทั่วทั้งหมดเลย When you look down this white luminous beach, it's glowing a foot above the beach in a white bright light. It seems to go off in the distance and slightly curve, which gives you the impression this place is round. เราจะเห็นนะคะพื้นทรายที่เรามองขึ้นมาเราจะเห็นว่ามันมีประกายเหมือนเป็นพลังงานที่ส่องขึ้นมาเหนือพื้นทรายประมาณ1 ฟุตนะคะแล้วมองออกไปเนี่ยพื้นทรายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนลักษณะมันเป็นโค้งๆกลมๆทำให้เรารู้ว่าที่เราอยู่ตรงนี้ลักษณะก็คือกลมนะคะเป็นพื้นที่กลม Or circular. หรือเป็นรูปวงกลมมันกว้างใหญ่ไพศาล When we come approach this shore and you see these jewel trees, they look like crystalline gems growing upward like palm trees, but they're made of transparent crystalline materials. เรามองเข้าไปในพื้นแผ่นดินนะคะเราก็เห็นเหมือนเป็นต้นไม้ต่างๆนะเต็มไปหมดเลยแต่เป็นต้นไม้ที่เป็นคริสตัลนะคะมีต้นปาล์มที่เป็นคริสตัลนะสว่างไสวสวยงามกันอยู่เต็มไปรอบๆเลย These birds start flying out of these trees to greet us. We are hovering near this beach.
looking at a long snow-covered mountain range in the distance. มีนกนะคะบินออกมาจากต้นไม้นะโดยที่เราลอยอยู่เหนือแถวชายหาดนะคะแล้วนกก็บินเหนือต้นไม้แล้วเรามองเข้าไปในพื้นแผ่นดินนะคะเราก็จะเห็นเป็นทิวเขาของภูเขา These birds, and the dozens of them, are male and female with long V-shaped split tails, about the size of a blue jay, with big bulbous blue eyes, and twin sets of bird wings, like a dragonfly, hovering like a hummingbird does. นกนะคะประมาณ12ตัวนะก็บินมาหาเรานะคะก็ส่งเสียงร้องกันโดยที่มีสีสันเหมือนเป็นสีรุ้งประกายสดใสแล้วก็หางเป็นหางรูปตัววีนะคะปีกก็คือจะเป็นปีก2ชั้นเหมือนปีกแมลงปอส่วนดวงตาก็สีสดใสนะคะซึ่งนกมันตัวเล็กๆมันเล็กกว่านกกระจอกตัวเล็กๆอะค่ะที่ไม่ใช่ไม่ออกมาลงมาลักษณะเป็นแบบนั้นนะคะ Their feathers are rainbow colored in thousands of shades, from the tip of their tail to the tip of their nose. ซึ่งนกเนี่ยนะคะขนสีของนกก็คือเป็นสีรุ้งเป็นประกายสดใสนะคะความยาวจำไม่ได้นะจากหัวถึงหางเนี่ยนะคะประมาณกี่ฟุต They're hovering stationary above the trees in front of us in 4 different rows. ซึ่งนกเนี่ยเขาก็บินอยู่เหนือต้นไม้ของเขาอะนะคะบินมาเป็น4แถว And then you hear them speak to you, like male and female voices, and you look up above them and you realize there's a spherical Atma like you hovering above these bird-like bodies. แล้วนกเนี่ยก็คุยกับพวกเรานะคะแล้วเราก็เลยมองขึ้นไปเหนือร่างกายของนกเราก็เห็นอัตมาก็คืออัตมาเนี่ยมีอัตมามารันร่างกายนกนี้เหมือนกับที่เรามีอัตมารันร่างกายเรา They are welcoming you to the land of the Atma. เขากำลังนำพวกเราเข้าสู่ดินแดนของอัตมา And then you realize they vanish into the trees, and we find ourselves inland, hovering above a clearing with a circular marble floor below us. แล้วนกนี้นะคะก็คือหายไปแล้วปรากฏว่าเราก็ไปปรากฏอยู่เหนือคล้ายๆเป็นพื้นหินอ่อนสีขาวนะคะเป็นรูปกลม And there's a fountain extending upward out of this circular marble floor. It's about 100 feet across. แล้วก็มีเป็นกระถางน้ำพุนะคะปรากฏอยู่เป็นบนพื้นมาพื้นหินอ่อนซึ่งมีแกรนิตสีขาวความกว้างประมาณ100 ฟุต The fountain's about 15 feet across in the center with scalloped white edges like white marble. ซึ่งกระถางน้ำพุเนี่ยนะคะมีความเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ16 ฟุตรอบๆกระถางน้ำพุตรงนี้ก็จะเป็นรูปคล้ายๆเป็นหอยสแกลลอปนะคะติดอยู่ข้างๆกระถางเป็นลาย There are 7 concentric circles widening into the distance of botanical gardens surrounding this fountain. แล้วก็จะมีเป็นรอบๆของพื้นหินแกรนิตตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นรอบๆวงกลมอีก7 วงนะคะ There's a fountain. In the fountain is a statue of Satnam. I will describe him for you. แล้วก็ข้างๆกระถางนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของสัตนามค่ะเดี๋ยวฉันก็จะบรรยายให้ฟัง He is the first personification or manifestation of a human type form from the uncreated source worlds to the created worlds of time and space. ซึ่งสัตนามเนี่ยเป็นลักษณะของคุณแรกของการสร้างสรรค์ทั้งหมดนะคะที่เมื่อก่อนยังไม่เคยมีเกิดการสร้างสรรค์ที่โลว์เวิลด์เกิดขึ้นแต่สัตนามนี่แหละเป็นตัวแทนของการสร้างสรรค์ของการมีรูปร่างเป็นคนแรก He's about a little under 6 feet tall with brown skin, bald head, golden eyes, golden, not yellow, and he's got 2 gold bracelets on each of his upper arms. He's bare-chested. สัตนามมีความสูงประมาณ6 ฟุตนะคะก็คือศีรษะล้านนะดวงตาสีทองผิวพรรณก็สีทองแล้วก็มีกำไลแขน2 ข้างนะคะแล้วก็เปลือยหน้าอกนะคะไม่ได้ใส่เสื้อ He's wearing a little white tunic dress from his waist down to his bare ankles. His muscles are strong and firm. He looks to be about 36, but ageless. ใส่เหมือนกระโปรงเหมือนที่เราเห็นตอนชาวกรีกนะคะที่กรองไปที่ข้อเท้าที่เป็นข้อเท้าเปลือยนะคะทำให้เห็นรูปร่างกำยำอายุประมาณ36 ปี Above him, this statue, is a shaft of white golden light coming down the head of the statue, filling the bowl with a white golden light. It looks like water. เหนือรูปปั้นของสัตนามนะคะเรา
ก็จะเห็นเหมือนเป็นท่อพลังงานนะที่ส่งตรงมาอย่างที่ศีรษะของสนามแล้วก็ส่งผ่านฝ่ามือของสนามไปยังกระถางน้ำพุ It is not water. ไม่ใช่น้ำนะคะ There are 12 golden hooks on the outer edge of this fountain with 12 golden cups. They lift off the hooks, they levitate, dip into the water, and then hover above your mouths, the ones that are made of pure energy that look like you, and it's poured down your throat. ในรอบกระถางน้ำพุเนี่ยนะคะก็จะมีตัวฮุกตัวที่แขวนนะ12 อันแล้วในตัวแขวน12 อันก็จะมีแก้ว12 ใบนะคะซึ่งแก้วเนี่ยทั้ง12 ใบก็ลอยออกมาจากที่แขวนแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำที่เราคิดว่าเป็นน้ำนะคะแต่คือเป็นพลังงานแล้วก็ลอยอยู่ในปากของเราแล้วก็เขาเรียกอะไรเทลงมาในใส่ปากของเรานะคะ And this is pure energy from the source, from the ocean of sound and light, many dimensions above here. It goes into your body, up through your head, and into the white core of your being, hovering above it. นี่คือเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ของพระผู้สร้างนะคะที่ส่งตรงมาจากพระผู้สร้างที่ส่งตรงเข้ามาอย่างในร่างกายของเราผ่านศีรษะของเราก็คือแล้วก็ผ่านไปที่ตัวตนที่พลังงานใจกลางของเรานะคะที่อัตมา And this is so you'll begin to remember what you are, who you are, and that you originally came from here and from much higher realities to explore the lower worlds of time and space many billions of years ago. นี่นะคะคือเราจะเริ่มจดจำได้นะคะว่าเราเป็นใครเรามาจากไหนเราทำอะไรบ้างนะคะที่เราเคยดูมาแล้วมาเป็นพันล้านปีนะคะ And then you see Satnam standing next to the fountain with his right hand on it, waving his left hand up at you in greeting. เราจะเห็นสันนามยืนข้างๆรูปปั้นของเขานะคะแล้วก็มือซ้ายเนี่ยนะคะยกขึ้นมามือซ้ายมือขวานะคะแล้วก็แสดงความเคารพให้พวกเรานะคะมือขวาให้ความเคารพ Be aware that Satnam is now aware of you all the way back down on earth. This connection cannot be broken and it cannot be reversed. ขอให้รู้และจำไว้เลยนะคะว่าตอนนี้สันนามรู้จักเราทุกคนนะคะคือรู้จักไปถึงแบบตัวตนของเรามาถึงโลกว่าทุกโลกว่าเลยแล้วก็การรู้จักครั้งนี้นะคะพอรู้จักแล้วก็รู้จักตลอดไปจะไม่มีการลืมเลือนกันประมาณนั้น The energy of the hue from here has mastery over all positive and negative things in the lower dimensions of time and space. พลังงานของคิวตรงนี้นะคะก็คือจะสามารถควบคุมแล้วก็ควบคุมเหนือพลังงานบวกลบทั้งหลายที่อยู่ lower world ทั้งหมดเลยนะคะไม่มีพลังงานไหนเหนือพลังงานที่อีกแล้ว Now you're going to see a staircase made of marble with curved stairs going up to smaller steps near the top of the fountain to the left side of it. เราก็จะเห็นเป็นบันไดนะคะขึ้นไปเป็นชั้นๆนะคะขั้นบันไดก็จะหมุนๆนะคะขึ้นไปเรื่อยๆไปถึงชั้นสูงสุดนะคะ And Satnam is going to walk up these stairs and ask you to follow him. And then he steps into the shaft of light and rides it upward and disappears. Then Turelian steps into the light because he can levitate, and he goes upward and disappears. Then I do it, Perry does it, and each one of you, if you have courage, step into that light and ride it upward, and I'll show you where we're going. สักนานนะคะเขาก็เดินนำเราขึ้นบันไดขึ้นไปที่พระเรียนบรรยายให้ฟังเมื่อกี้นะคะพอเดินขึ้นบันไดขึ้นไปแล้วก็หายไปในแสงนะคะแล้วทอร์เรียนก็ทำตามนะคะเดินนำพวกเราไปในเดินขึ้นบันไดขึ้นไปแล้วก็หายไปในแสงสกอตก็เดินขึ้นบันไดแต่ละขั้นขึ้นไปแล้วก็หายไปในแสงไทลี่ก็เดินขึ้นไปตามแต่ละขั้นแล้วก็หายไปในแสงและพวกเราทุกคนก็ทำตามเหมือนกันเดินขึ้นบันไดแล้วหายไปในแสงแล้วสกอตจะแสดงให้เราเห็นว่าเราจะไปที่ไหนกัน We are moving up another vortex of golden white light, and up ahead you see 6 snow-covered mountain peaks. แล้วเราก็มาปรากฏกันนะคะนั่นคือเราผ่านช่องทางพลังงานนะคะช่องทางแสงพลังงานแล้วไปปรากฏตัวอยู่เหนือภูเขา6 ลูกนะคะ And then you realize as you suddenly find yourself hovering high above them, looking down through this land, this big, huge circular landmass, you can see Satnam's fountain on the other side, below. แล้วเราก็ลอยอยู่เหนือภูเขา6 ลูกนี้นะคะลอยอยู่เหนือไปแล้วเราก็มองต่ำลงมาเราก็ยังเห็นเป็นน้ำพุของสัตว์น้ำเมื่อกี้ที่เราจับมากันที่มิติที่5อยู่นะคะ We are looking at 6 snow-covered mountain peaks in a circle around a white island surrounded by a blue-green luminous lake. ซึ่ง
ซึ่งในภูเขา6ลูกนี้นะคะก็เหมือนกับมีหิมะเหมือนกับจะเป็นหิมะปกคลุมอยู่นะคะแล้วในระหว่างภูเขา6ลูกเนี่ยก็เป็นทะเลสาบสีน้ำเงินเขียวและในตรงกลางของทะเลสาบเนี่ยก็เหมือนกับเป็นพื้นนะคะเป็นพื้นที่ทำมาจากหินนะคะ There's a pedestal in the center of the little white island, and you find yourself standing in a circle. Torellian's standing behind us in the blue-green lake up to his knees, and you see that there is a crystal blue sphere hovering above this 4-foot-high pedestal. ในภูเขาในตรงกลางภูเขา6ลูกเนี่ยก็คือจะเป็นทะเลสาบสีน้ำเงินเขียวนะคะแล้วมันเหมือนกับมีเกาะอยู่ตรงกลางตรงนี้ทอร์เรียนยืนอยู่ในน้ำในเกาะนะคะแล้วในเกาะตรงกลางนี้ก็จะเป็นพื้นเหมือนพื้นหินที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีคริสตัลลูกกลมๆสีน้ำเงินลอยอยู่เหนือพื้นเป็นแท่นพื้นหินตรงนี้อยู่ Has a little blue luminous star in the center of it. แล้วก็มีเขาเรียกอะไรคะเป็นดาวดวงเล็กๆสีน้ำเงินนะคะส่องแสงประกายอยู่ในวงกลมคริสตัลอันใหญ่อีกทีหนึ่ง There's a shaft of white golden light coming down into the star from high above and going down into the center of the hollowed out interior of what is called the Hue Expansion Ray Academy. แล้วเราก็จะเห็นแสงนะคะที่ส่งตรงมาจากข้างบนผ่านกับดวงดาวดวงเล็กๆที่อยู่ในดวงพลังงานอันใหญ่ก้อนกลมๆนะคะแล้วก็ส่งผ่านลงไปยังพื้นของที่ Hue Expansion Ray Academy. You look out over to the horizon and you see that this is a huge circular floating landmass with a brilliantly luminous white sandy beach encircling its entire circumference. แล้วเรามองไปรอบๆนะคะแล้วเราเห็นว่าพื้นที่ที่มีอาณาจักรช่างยิ่งใหญ่มหาศาลมากๆเลยนะคะแล้วก็มีพื้นทรายสีขาวใหญ่มากอยู่รอบๆเกาะนี้เลยนะคะ To the west of the western mountain, you can see a tall administration blue glass smooth-sided tower comes up to a oval center section up to a minaret point. มองไปทางฝั่งตะวันตกนะคะเราก็จะเห็นเป็นอาคารที่เป็นอาคารคล้ายๆเป็นอาคารกระจกนะคะสีน้ำเงินนะคะที่อยู่สูงเป็นตารางอยู่นะคะก็ลักษณะมันขึ้นไปเดียวๆแล้วก็บนยอดเพื่อจะไปแหลมๆนะคะขึ้นไปสูงขึ้นไปแหลมๆ Inside the center of that oval section, 2/3 the way up it, is another fountain. There's no statue of Satnam in this one. ในอาคารนี้นะคะก็จะข้างในภายในอาคารมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นรูปวงรีนะก็จะมีน้ำพุกระถางน้ำพุอีกอันที่อยู่ในอาคารนี้ There's a shaft of white golden light coming down into that fountain, fills this alabaster-like bowl, drops like an even, smooth, shiny sheet down the shaft of the tower, and down the bottom of it you can see it enters the top of the fountain in Satnam's garden, in the dimension just below here. น้ำพุตรงนี้นะคะไม่มีรูปปั้นของสัตว์น้ำนะคะแต่ว่าน้ำพุเราเห็นเป็นท่อพลังงานที่ส่งตรงลงมายังกระถางน้ำพุเนี้ยก็คือส่งมาจากข้างบนและน้ำนี่ก็คือไหลออกมาจากกระถางน้ำพุแล้วก็ไหลออกมาเหมือนเป็นชีทมันเป็นแผ่นกระดาษนะคะแล้วก็ไหลตกมาที่พื้นแล้วพลังงานตรงนี้ก็คือส่งตรงต่อไปยังน้ำพุที่เราอยู่ที่ดินแดนของสัตว์น้ำเมื่อสักครู่นี้ The atmosphere that surrounds this entire floating landmass is a blue, cobalt blue light with a golden white light behind it, the hue. พลังงานที่อยู่รอบๆเกาะของ Hue Expansion Ray Academy นี้นะคะเป็นพลังงานออกเป็นสีน้ำเงินแล้วรอบๆพลังงานสีน้ำเงินนั้นก็เป็นพลังงานของ Hue ก็คือเป็นสีขาวประกายทอง What you're seeing is not made of matter or molecules. It's made of the hue, and beings mock it up and maintain these forms. They are teaching facilities. ที่เราเห็นกันเนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ยนะคะมันไม่ได้เป็นสสารไม่ได้เป็นอะตอมโมเลกุลอะไรต่างๆนะคะแต่เป็นพลังงานของซอสและที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ที่ใช้ในการสร้างสรรค์และเปลี่ยนแปลง There are no moons or planets or suns or stars here. ที่นี่ไม่มีดวงจันทร์ดวงดาวนะคะหรือพระอาทิตย์ใด Everything provides its own light. Everything is glowing, including you. ทุกอย่างมีแสงในตัวเองนะคะส่องประกายจากตัวเองรวมถึงพวกเราทุกคนด้วย There are no negative emotions here. ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกเป็นลบใดๆอยู่ที่นี่เลย You cannot bring negative thoughts across the void to this realm.
เราไม่สามารถเอาพลังงานความคิดลบต่างๆนะคะเหนือ void ขึ้นมาได้เหนือความว่างขึ้นมาได้ You cannot bring your physical, astral, causal, mental, or etheric bodies that are living on different planes. Bodies you're running, they do not cross the void. แล้วเราก็ไม่สามารถจะเอาร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นทางกายเนื้อ astral causal mental หรือ etheric plane ขึ้นมาอย่างเหนือในการเหนือ void ขึ้นมาได้นะ Only the real you, the spherical you, the true energy you are, can cross the void and come here. You were invited. เฉพาะตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือ Atma นะคะที่สามารถขึ้นมาได้แล้วพวกเราก็ได้รับการเชิญให้ขึ้นมาได้ You were invited by Sat Nam. พวกเราทุกคนได้รับการเชิญจากสัตว์นามนะคะ And myself, and Terrellian, and others. แล้วก็จากสกอตแล้วก็ทาราเลียนแล้วก็จากคนอื่น What do you think your real co-creative potential is with that source that's far above Satnam's realm, far above the Hue Expansion Ray Academy? ลองคิดดูนะคะว่าตัวตนที่แท้จริงของเราที่เราได้รับคำเชิญให้มานะคะว่าเราตัวตนที่แท้จริงที่เป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์ซึ่งเป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์ที่แท้จริงที่มาจากพลังงานที่เหนือดินแดนของซัตนามที่เหนือHue Expansion Ray Academy ขึ้นไปอีก In this place, you are gaining a certain kind of pure energy that you will take back with you to Earth. ในที่นี้นะคะที่พวกเราอยู่กันเนี่ยเราก็ได้รับพลังงานอันบริสุทธิ์นะคะแล้วเราจะนำพลังงานนี้กลับมายังโลกของเราด้วย What you're doing is bringing enlightenment back to the body and personality on Earth that learned none of it growing up there. สิ่งที่เราทำนะคะเราก็นำเรื่องของพลังงานของการตื่นรู้เข้ามายังในตัวของเราสนามพลังงานของเรามายังโลกของเราที่บนโลกยังไม่ได้มีการเรียนรู้ At the bottom of the Hue Expansion Ray Academy Tower, to the west of the western mountain of 6, you see that white sandy floor circle, the fountain coming out of it, this tall, not a fountain, this tall minaret tower, and then you see roadways going straight as an arrow in every direction out to the coast. ที่อาคารนี้นะคะที่เป็นอาคาร Hue Expansion Ray Academy เนี่ยรอบๆเราจะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นเส้นทางเป็นเหมือนล้อจักรยานนะคะที่ไปเส้นทางต่างๆเนี่ยแล้วทางด้านขวาเนี่ยก็จะเห็นเป็นภูเขาที่เป็น6ลูกนะคะซึ่งไอ้เส้นทางต่างๆที่เป็นภูเขาที่เป็นเส้นทางจักรยานเนี่ยมันจะเชื่อมต่อไปถึงชายหาดทุกที่เลยนะคะ The western roadway goes out to that luminous white beach. And to the right, the first turn to the right is a clearing with a massive golden-sided quartz-capped pyramid. จากอาคารที่เราอยู่อาคารสูงๆนี้นะคะเรามองไปทางที่ตะวันตกนะคะแล้วก็เลี้ยวขวาแรกที่อยู่ติดกับอาคารนี้นะคะเราก็จะเห็นเป็นพีระมิดใหญ่นะคะสีทองนะคะแล้วก็ยอดเป็นควอร์ตนะคะ You find yourself standing in a small circle with Terrellian behind you, looking at these blue glass transparent doors in the side of the base of the pyramid. แล้วเราก็ยืนอยู่รอบๆเรายืนล้อมทอร์เรียนนะคะแล้วก็ที่พีระมิดเราก็จะเห็นเป็นประตูอยู่ตรงนั้นค่ะ The sound coming from this place is like millions of men and women's voices singing the hue until they blend into a whole, intriguing, inspiring round tone. แล้วเราก็จะได้ยินเสียงนะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยประสานเสียงกันเหมือนเพลงอะไรเสียงประสานเสียงจนมันกลมมันกลืนไปหมดนะคะกลายเป็นเสียงเดียว There's a little Asian man about 5'5" standing near the opening with a little maroon robe with little cosmic symbols on it, a little odd Chinese type hat. He looks Chinese with a little Fu Manchu type beard. เราจะเห็นมาสเตอร์บีอิงคนหนึ่งนะคะที่มีความสูงประมาณ5 ฟุต 5นะคะลักษณะเป็นคนจีนลักษณะเหมือนเป็นคนจีนเขาจีนภาพออกนะคะแล้วก็ใส่ชุดเป็นเหมือนชุดสีออกแดงเลื่อนหมุนนะคะยืนตรงนั้นที่หน้าประตู This is Master Light C. นี่คือมาสเตอร์ไลท์ซี He has a physical body, but only in the etheric plane. He doesn't live on Earth. He doesn't live on Earth. มาสเตอร์ไลท์ซีนะคะก็คือมีร่างกายเหมือนกันนะคะแต่ว่าร่างกายอยู่ที่อีเทอริกเพลนนะคะไม่มีร่างกายอยู่ที่โลกนี้นะ He volunteered quite some time ago to be the teacher in this training facility inside this pyramid. He crosses the void from the etheric plane, goes through Satnam's realm, and comes here every day to teach.
ซึ่งมาสเตอร์ไลซีนะคะอยู่ที่อินโดนีเซียแล้วก็เป็นอาสาสมัครนะคะที่จะมาช่วยสอนช่วยในการเปลี่ยนแปลงโดยที่มาสเตอร์ไลซีเนี่ยข้ามก็เรียกว่าข้ามวอยเนี่ยขึ้น And you มา see ทุ him กวัน turn, นะคะเพื่อมาทำงานที่พีระมิดนี้นะเพื่อมาสอน you see him turn and walk inside the oval opening. Come on. แล้วเราก็เดินทางเข้าไปในทางประตูที่เปิดเป็นรูปวงรีที่เปิดออกนะคะ And then all of us walk in after him, including Turellian. Surprisingly, he just appears inside. So you go through the opening, and inside you see, standing in the middle of this huge pyramid, a tall silver fir tree. เราเดินเข้าไปในประตูผ่านประตูพีระมิดนะคะเราก็เห็นปรากฏว่ามีซาบาเลียนยืนอยู่แล้วนะคะเราก็เข้าไปในพีระมิดเราก็จะเห็นต้นไม้สีเหลืองนะคะยืนสูงเด่นเป็นประธานเลย It's 100 stories tall. Each needle reflects some location in the lower planes of time and space. When you look at a needle, you can see planet Earth near the bottom branch. ซึ่งต้นไม้ต้นนี้นะคะมีความสูงประมาณถ้าเทียบก็คือตึก100 ชั้นนะคะแล้วก็จะมีกิ่งก้านสาขาแตกกระจายออกมาซึ่งกิ่งก้านสาขาแตกกระจายต่างๆมาก็เป็นที่ดวงดาวมิติต่างๆอยู่ซึ่งโลกของเราก็อยู่ที่กิ่งก้านอันต่างๆเตี้ยๆนะคะ So Lightsey holds up this branch for all of you to look in this one needle near the end, and you can see planet Earth and all of us hovering around Turellian out in space right now. แล้วมาสเตอร์ไลท์ซีนะคะก็ไปยกกิ่งตรงนี้กิ่งที่มันอยู่อันล่างสุดเนี่ยนะคะให้เห็นว่าแล้วมันจะคือกิ่งจะเป็นมันหนามแหลมๆนะคะมาสเตอร์ไลท์ซียกให้พวกเราดูให้เห็นว่าพวกเนี่ยอันนี้โลกของเราอยู่ได้เห็นพวกเรายืนล้อมรอบซาบาเลียนอยู่ตอนนี้ And then he lets it go, and he asks you to enter the trunk of this tree, which is a brilliant golden white light racing up and down it. แล้วก็คือมาสเตอร์ไลซีก็วางกิ่งนั้นวางเมื่อกี้ที่เห็นคือเห็นอยู่เหนือชั้นบรรยากาศโลกนะคะแล้วพวกเราก็ลอยเข้าไปในลำต้นของต้นไม้ต้นนี้ This trunk, the energy of this light connects to a much more massive silver luminous tree, many dimensions above here. ซึ่งพอเราเข้าไปในกลางลำต้นของต้นไม้ต้นนี้นะคะมันก็จะเป็นพลังงานอีกพลังงานหนึ่งซึ่งเข้มข้นมากก็จะไปเชื่อมต่อกับพลังงานที่เป็นออกเป็นสีน้ำเงินอยู่กับต้นไม้สีน้ำเงินต้นใหญ่ที่อยู่ในมิติที่สูงกว่านี้ขึ้นไปอีก When you're inside this trunk of this tree, you feel like you're the size of a little nickel or a penny, and there's this massive 50-foot diameter golden white energy surrounding you. พอเราเข้าไปในต้นไม้ต้นนี้นะคะด้วยคือพลังงานใหญ่มากเราเองก็กลายเป็นกับเปรียบเทียบเหมือนกับเหรียญสลึงเล็กๆที่อยู่ในถังในจานข้าวใหญ่ๆนะคะและพลังงานอยู่รอบๆมันหนาแน่นและเข้มข้นมากเป็นพลังงานของสีแดงๆนะคะ Here you are a spherical being, a number surrounding Turellian and myself and Perry and others, but there's no physical form here, just the real you. เราทุกคนนะคะที่เป็นเพียวพลังงานเป็นพลังงานบริสุทธิ์นะคะก็คือเป็นแอตมาลอยอยู่เหนือรอบๆทวารเลียนแล้วก็แคลรี่กับสปอตลอยอยู่ด้วยกันนะคะ This energy is moving into the white core of your being and out through the layers that you can see on the front of the Emerald Doorway book. ซึ่งพลังงานที่อยู่รอบๆเราตอนนี้นะคะก็เป็นพุ่งเข้าไปที่ใจกลางคอในที่ของพวกเราทุกคนนะคะแล้วก็คือพลังงานนี้ก็คือเหมือนกับให้เราสังเกตให้เราเปรียบเทียบเหมือนกับภาพที่เห็นบนหน้าหนังสือThe Emerald Book นะคะเดี๋ยวเราเดาดู What this is doing is helping to awaken within you all the life you've lived in the higher worlds above the void before the worlds of time and space were even created. สิ่งนี้ที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกเรานะคะก็ทำพลังงานตรงนี้จะทำให้เราช่วยเราจดจำได้สิ่งที่เราทำสร้างกันมาทั้งหมดนะคะที่ lower world ของเราที่เหนือระยะทางและการเวลา This is your ancient past before there was time and space. นี่คือเป็นเขาเรียกอะไรคะเป็นประวัติศาสตร์ของพวกเราทุกคนนะคะเป็นเส้นทางของพวกเราทุกคนนะก่อนที่จะมีระยะทางและการเวลาเกิดขึ้น I, for one, think it's high time you started to remember it. พอถึงจุดหนึ่งนะคะเราก็จะเริ่มจำมันได้ It has to begin somewhere. มันต้องมีจุดเริ่มต้นที่ไหนสักที่ Then you find yourself hovering around Ambassador Turellian and myself and Perry and Ramu and Opelum and the Galactic Alliance man and woman next to each of you outside Earth's atmosphere.
อันนี้นะคะเราก็มารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือเราทุกคนกำลังลอยอยู่รอบๆ Ambassador ของเราเนี่ยสกอตแพรรี่มาสเตอร์โอคาลัมมาสเตอร์ราโมอยู่ที่เหนือชั้นบรรยากาศแล้วก็กาแล็กติกด้วยนะคะเหนือชั้นบรรยากาศโลก You look at Earth and you realize there's polar ice caps, and the barren moon with meteor craters on it has no atmosphere as it circles the planet, never turning on its axis. แล้วเราก็มองไปนะคะเห็นโลกของเรานะที่มีขั้วเหนือขั้วใต้นะคะแล้วก็เห็นดวงจันทร์ของเราที่ไม่เคยหมุนรอบตัวเองเลย Out here, you look at what you thought was black between all the galaxies and stars, and it's a white golden light everywhere that those things are floating in. เรามองไปรอบๆนะคะเราเห็นความเวิ้งว้างเนี่ยที่เห็นเป็นความดำมืดอ่ะถ้าเรามองดีๆเราจะรู้ว่ามันไม่เคยดำมืดเลยจะอัดแน่นไปด้วยพลังงานของพระผู้สร้าง You look behind you, you can see billions of stars that comprise just the one Milky Way galaxy. เรามองไปด้านหลังนะคะเราก็จะเห็นดวงดาวต่างๆนะคะที่อยู่ด้วยกันนะคะเห็นเป็น Milky Way Galaxy ของพวกเรา Trillian points to the Earth and it changes before your eyes. Now you're looking at the same Earth in a higher frequency with no polar ice caps. พอเราเลื่อนชี้ไปที่โลกของเรานะคะแล้วปรากฏว่าโลกนี้ก็คือเปลี่ยนไปนะคะความถี่เปลี่ยนกลายเป็นโลกที่ไม่มีขั้วไม่มีน้ำแข็งทั่วโลกนะคะแล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยก็คือเปลี่ยนไปนะคะ Down on the lower, when you look at this world, there's a huge continent centered over the equator from the left to the right horizon, and another one 2/3 its size on the opposite side of the planet. You can see right through Earth. เรามองไปถึงที่โลกที่เราเห็นที่เปลี่ยนพลังงานไปเนี่ยนะคะจะเห็นทวีปจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะคะแล้วอีกด้านหนึ่งก็จะเห็นทวีปที่มีความขนาดประมาณ12/3ของทวีปที่เราเห็นอันใหญ่เมื่อกี้นะคะอยู่ที่เส้นศูนย์สูง There is a green luminous half moon bay crescent beach near the bottom of the equator just above the south polar region. There's no polar ice caps and it's glowing. It's attractive to you. คือเรามองไปที่พื้นทวีปไปทางฝั่งใต้เนี่ยนะคะตรงทวีปเนี่ยตรงทางใต้ของทวีปเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นชายหาดที่โค้งเป็นรูปเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะซึ่งมีสึกมันมีแรงดึงดูดพวกเราให้หันไปมอง You see golden letters appear on this huge continent that spell out the word Lemuria. It comes forward into space and dissolves past you. เรามองเข้าไปในพื้นดินนะคะเราก็เห็นว่าเป็นตัวหนังสือสีทองปรากฏขึ้นมาเขียนคำว่าลูเมียแล้วลอยขึ้นมาแล้วก็หายไป On the other side of the equator, and 2/3 the size, is another continent called Atma or Atlantis. This is a world whose poles never flipped. อีกฝั่งหนึ่งนะคะเราก็จะเห็นเป็นอีกทวีปหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นแอตแลนติสนะคะซึ่งดาวโลกที่เรากำลังอยู่ตรงนี้ไม่เคยเกิดการสลับขั้วแม่เหล็กโลกนะคะ You can see the moon, but it has an oxygen atmosphere. It's turning on its axis. It has dome cities and pyramids in it. It's alive. แล้วเราก็คือดูที่ดวงจันทร์นะคะก็คือดวงจันทร์นี้นะคะมีโดมอยู่แล้วมีสิ่งชีวิตมีบรรยากาศมีท้องฟ้าภูเขานะคะ And you see Trillian and all of us surrounding him move down into the atmosphere until we come down and hover and land upon a semicircular, crescent-shaped, golden white, green glowing beach. แล้วเรากับจระเข้นะคะก็ลอยลงมานะคะอยู่เหนือพื้นทรายสีเขียวมรกตนะคะ And you realize your toes, your bare feet are wiggling in this luminous sand. It's glowing a foot of green light above the sand. ตอนนี้นะคะเราก็เห็นว่าที่พื้นทรายสีเขียวมรกตเขาก็จะมีพลังงานของเขาที่ส่องประกายเหนือทรายขึ้นมาเนี่ยประมาณ1 ฟุต In the distance past the jungle, you can see a brown moss-covered path going straight as an arrow up to a single snow-covered mountain. แล้วเรามองเข้าไปในพื้นดินนะคะมองข้ามต้นไม้ต่างๆที่อยู่ติดตามชายฝั่งนะคะเราจะเห็นเป็นเส้นทางเหมือนมอสสีน้ำตาลเป็นเส้นตรงขึ้นไปนะคะไปยังภูเขา There's a waterfall cascading out of a cavern opening 2/3 of the way up towards the summit, straight down a sheer cliff face. เราก็เห็นเป็นภูเขานะคะที่มีน้ำตกไหลลงมานะคะน้ำตกก็อยู่ที่ประมาณ2 องศาไหลตกลงมาอย่างพื้นข้างล่าง
It disappears behind a blue-green forest that surrounds a huge, clear dome covering 3 pyramids and an oval lake to the left at the mountain's base. จากน้ำตกที่เราเห็นนะคะน้ำตกพอไหลตกลงมาเราก็เหมือนกับมองว่ามันมีต้นไม้เนี่ยเหมือนกับเป็นป่าต้นไม้ใหญ่ๆนะคะน้ำตกเนี่ยมันจะหายไปเลยคือลำธารมันจะหายไปเลยหลังต้นไม้ต่างๆเหล่านี้ซึ่งในบริเวณนี้ก็จะมีพีระมิดที่ถูกคลุมด้วยโดมอยู่3 อันนะคะแล้วน้ำตกนี้ก็คือไหลผ่านออกไปยังทะเล There's an oval cavern opening lit with dome-shaped lights going down inside the mountain, just above the opening for the waterfall. ด้านบนเหนือน้ำตกขึ้นไปนะคะมีลักษณะเหมือนเป็นโดมเหมือนฝาโดมที่เปิดปิดได้นะคะ That interdimensional tunnel connects to the hollowed-out interior of Mount Shasta in Northern California in the United States on Earth. ที่นี่ก็คือเป็นอุโมงค์นะคะที่ใช้เชื่อมต่อกับMount Shasta ที่อยู่บนโลกของเรา What I'm sharing with you here is that this Earth is 3 parallel dimensions higher than the one you're used to. สิ่งที่ก็กำลังให้เราดูอยู่กันตรงนี้นะคะก็คือให้เห็นว่าเป็นโลกคู่ขนานที่3จากโลกของเรา It has no impurities in the atmosphere. There's no pollution here. Galactic Alliance personnel, the Say-Rays race, and master teachers work here together. ซึ่งในที่นี้นะคะไม่มี pollution ไม่มีสิ่งเป็นพิษมลพิษอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะมีแต่อากาศดีอะไรดีๆนะคะทั้ง Galactic Say-Ray หรือมาสเตอร์ต่างๆทำงานด้วยกันที่นี่ This outpost is near the southern pole at the edge of a continent that comes down near the pole and then goes up to the right hemisphere. And there is a city in the center of this continent called Agamdes. ซึ่งในจุดตรงนี้นะคะจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาของเส้นศูนย์นะคะมันจะมีเราเรียกว่า Agamdes ก็อยู่ที่นี่นะคะ That is where Master Ramu hangs his hat. ซึ่งเป็นที่ Master Ramu อยู่ที่นี่นะคะ So you see, he could come into the earth plane you're familiar with whenever he wants to. ดังนั้นแล้ว Master Ramu เองเนี่ยก็คือจะมาอย่างรูปได้ตลอดเวลาที่ตัวเองต้องการเลย And you look behind you and you realize Ambassador Turelian is standing up to his knees in luminous blue-green ocean waters, very calm. เรามองไปด้านหลังนะคะเห็นฟาโรเลียนยืนอยู่ในน้ำนะคะความสูงของระดับน้ำอยู่ที่ประมาณเข่ามองพวกเราด้วยความสงบ The sound here is like the sound of ocean waves crashing on a beach. But these waves are not crashing on the beach. It's the sound that emanates from the entire realm. เราจะได้ยินเสียงนะคะที่เรายืนอยู่เนี่ยจะได้ยินเสียงเหมือนเป็นคลื่นซัดเข้าหาฝั่งนะคะแต่คลื่นซัดหาฝั่งตรงนี้มันเป็นคลื่นเสียงของเรื่องอะไรคะของโลกคู่ขนานพลังงานของโลกคู่ขนานด้วยกันมารวมกันให้เกิดเสียงแบบนี้ And you can also feel the sound of soft thunder, smooth, underneath those waves. ขณะเดียวกันเราก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องแบบนุ่มนวลนะคะอยู่ภายใต้เสียงคลื่นนั้นอีกทีนึง These are different forms of the one hue on different levels, the sounds that it makes. นี่คือเป็นเสียงของความแตกต่างนะคะที่หิวสร้างให้มีความแตกต่างกันในแต่ละคู่ขนานแต่ละมิติ You reach down with your hand and pick up this luminous green sand and realize it's small, round, pure crystalline emerald crystals glowing with light. เราใช้มือของเรานะคะตักทรายขึ้นมานะคะเราก็จะเห็นเป็นก้อนทรายเป็นก้อนคล้ายๆเป็นเขาเรียกอะไรคล้ายๆเป็นเพชรสีเขียวๆอะไรประมาณนี้นะคะเขียว These crystals dissolve and go into your palm, which is made of pure energy, looks like your body, but about 36, goes up the top of your head, it lifts up smiling, and goes into the white core of the spherical being you are hovering above this body. ทรายที่เราหยิบขึ้นมานะคะเหมือนเป็นก้อนเป็นคริสตัลสีเขียวส่องประกายนะคะพลังงานนี้ก็ค่อยซึมเข้าไปในตัวของเรานะคะแล้วก็ขึ้นไปที่สมองแล้วขึ้นไปที่ด้านหน้าตัวตนที่แท้จริงของเรา When you look at the image of the Atma on the front of the Emerald Doorway book of the Parallel Time Trilogy, you will see a green layer, and it goes out into that layer and lights up some of those teardrops. ให้จินตนาการถึงภาพด้านหน้าที่อยู่บนหน้าหนังสือ The Emerald Doorway นะคะว่าพลังงานสีเขียวตรงนี้นะคะมันก็คือมีการส่งพลังงานไปยังAtmaที่อยู่ในรอบๆในส่วนของที่เป็นสีเขียวใน Atmaนะคะในหนึ่งในคือในหยดน้ำของเรา The green energy is from
a planet of fellow beings across the Milky Way that was brought here. It's to help you remember your lives in the lower worlds of time and space that you are afraid to remember. ซึ่งพลังงานสีเขียวนี้นะคะก็เป็นพลังงานจากเพื่อนร่วมดวงดาวของเราที่คอยส่งมาให้นะคะเพื่อให้เราจดจำตัวตนของเราได้ตอนที่เรามามีประสบการณ์กันที่โลกโลกเรา If you send out the hue and ask for the assistance of certain master teachers and Galactic Alliance personnel, they'll help you get rid of those fears. ถ้าเราต้องการนะคะเราสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานของคิวและให้มาสเตอร์บีอิงเนี่ยนะคะให้มาช่วยเราเอาความกลัวของเราเนี่ยออกไปนะคะ You must do your part. You must co-creatively imagine this with them and they'll help you. เราต้องทำในส่วนของเรานะคะโดยการใช้จินตนาการแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากพวกเขาและพวกเขาจะช่วยเรา Each one of you has a male and female from the Galactic Alliance, look to be about 36 years old, standing by you even now. And if you ask them to assist you when you're out of your body every night, they will. ตอนนี้คู่สามีภรรยาการและกิจก็ยังอยู่ข้างๆเรานะคะเราขอให้คู่สามีภรรยานี้ช่วยเราตอนที่เรานอนหลับได้เลยนะคะ I will give you the names of two couples, Sean Tial and Tonal Tial, and the other couple, Don Tiam and Lam Tiam. สกอตจะให้ชื่อสามีภรรยาไว้สองชื่อนะคะก็คือชอนเทียวกับโทโนเทียวกับดอนเทียมแลมเทียมนะคะ So you can call them by name when you do a hue before you go to sleep. ก็เราสามารถจะเรียกชื่อพวกเขาหรือชื่อของเขานะคะก่อนที่พวกเราจะหลับ Then you suddenly realize that you are hovering near the ceiling of that hotel room looking down at your sleeping body. แล้วเราก็ขึ้นมาด้วยรู้ตัวอีกทีนะคะเราลอยอยู่เหนือเพดานห้องโรงแรมนี้แล้ว There is an energy field which you can Google that is the electromagnetic field like the one that surrounds the earth. It surrounds the spherical being you are in the same way. ซึ่งเราก็จะเห็นนะคะว่าในตัวเราเนี่ยเราก็มีสนามพลังงานนะทั้งจากตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วก็ร่างกายของเราซึ่งเป็นพลังงานเดียวกับของโลกที่มีสนามพลังงานรอบๆโลกเหมือนกัน It also surrounds your physical body in the hotel, not then next to your body, but in this electromagnetic field manner. และประสบการณ์เนี่ยนะคะก็จะถูกเก็บไว้ที่สนามพลังงานรอบๆร่างกายของเรา To the classified people who understand that as a living energy they don't understand, they understand that that is called a toroidal field or zero-point energy, the energy of the universe. ซึ่งclassify หลายๆคนเนี่ยเขาก็คือยังไม่เข้าใจไม่รู้นะคะว่าสนามพลังงานตรงนี้ total energy หรือzero point energy เนี่ยคือควอนตัมเนี่ยคือเป็นพลังงานแบบไหนนะคะ In the CERN Super Collider in Switzerland, they crash particles together near the speed of light and detect another energy behind all matter. They don't know what it is, so they call it the God particle. ซึ่งในการทดลองที่เซิร์นที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะคะเขามีการทดลองเหมือนบิ๊กแบงที่เราเคยรู้กันนะคะเขามีการยิงตอมอะไรเข้าไปเนี่ยแล้วปรากฏว่าเขาไปเจอสนามพลังงานเบื้องหลังที่ซัพพอร์ตอะไรอยู่เนี่ยแล้วเขาไม่รู้ว่าพลังงานนี้คืออะไรเขาเลยเรียกว่าเป็นควอนตัมพลังงานควอนตัมอะไรพวกนั้นนะคะ So many advanced races from the stars you have not allowed to know yet. Understand this energy very well and know how to work with it. คือซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะคือถ้าเป็นบีอิงต่างดาวแบบนี้เนี่ยเขารู้พลังงานนี้คืออะไรแล้วเขารู้ว่าจะทำงานกับพลังงานนี้ได้อย่างไร Planet Earth in our solar system is quarantined by the Galactic Alliance. โลกของเรานะคะแล้วก็ในระบบสุริยะของเราเนี่ยได้รับการเขาเรียกควอรันตีนนะป้องกันจากกาแล็กติกให้อยู่นะคะ Simply because the most misdirected human beings and the most dangerous and unpredictable are people on Earth. เพราะว่าบุคคลที่ร้ายและน่ากลัวนะคะที่คาดการณ์อะไรไม่ได้ก็คือคนบนโลกนี่เอง So understand that we will not become a spacefaring race like you've seen in Star Trek. No, not until this world changes first. ขอให้เรารู้เลยนะคะว่าเราชาวโลกจะยังไม่มีการร่วมกับกาแล็กติกเหมือนเวลาที่เราดูหนังใน Star Trek นะคะเพราะคนบนโลกยังไม่พร้อม The reason for this is so simple. Space is already occupied by far more advanced races. เหตุผลง่ายๆก็คือว่าในจักรวาลนี้นะคะก็คือมีถูกจับจองไว้หมดแล้วนะคะจาก
ผ่าพันธุ์ดวงดาวต่าง We have been invited to join them, but first, people on Earth need to recover from the fear that misdirects them now. ๆพวกเราจะได้รับการเชิญให้เข้าร่วมเมื่อพวกเราสามารถจะควบคุมหรือเอาความกลัวนี้ออกไปก่อนได้นะคะ And then the technology to reverse the genomes on the DNA and fix the telomeres and do all these other wonderful things that is ancient knowledge to them can be given to us at no cost or charge. แล้วเทคโนโลยีต่างๆนะคะจากของต่างดาวต่างมิติเนี่ยก็จะถูกนำมาให้ชาวโลกเนี่ยได้ใช้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยใดๆเลยฟรีเลย This is the destiny of this planet, the unexpected destiny that people on Earth governing right now are just beginning to become aware of it. นี่คืออนาคตของโลกเรานะคะจะไปทางนี้นะคะ They still operate in much fear, so they make a lot of incorrect decisions on this planet. เพราะว่าตอนนี้เรายังมีการตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของความกลัวทำให้ตัดสินใจผิดพลาดและบริหารการผิดพลาดอยู่ And so do religious leaders as well, because they weren't brought up any other way. แม้แต่ผู้นำศาสนาก็เหมือนกันนะคะเพราะเราก็ถูกเติบโตมาด้วยสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน This is what you have to get to understand. None of the religions represented on this planet, esoteric or occult or anything else, exist anywhere else in the universe except on this earth. ขอให้รู้นะคะว่าศาสนาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็มีเฉพาะบนโลกของเรานะคะ This is not anything negative I'm saying about religions, no. It is a fact that religion and belief, to be useful, must lead to direct experience or enlightenment. ที่สกอตพูดจะไม่ได้มีจุดประสงค์ลบหรือร้ายอะไรเลยนะคะแต่ให้เราเห็นความจริงว่าในเรื่องของศาสนาและความเชื่อต่างๆควรจะนำไปสู่การมีประสบการณ์โดย Unfortunately, world's religions do not do this. They don't get along, but they are destined to. ซึ่งศาสนาบนโลกของเราเนี่ยนะคะคือมันยังไม่ได้ไปทางเดียวกันว่าทำให้คนที่ได้มีประสบการณ์ตรงนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องทำให้มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง The massive people on Earth right now are too unconscious to save themselves from destroying themselves. Help must come from the greater God, the greater universe, from outside of Earth. เพราะประชากรโลกพวกเรามาถึงจุดที่เราสามารถจะทำลายล้างโลกของเราด้วยมือตัวเองได้ความช่วยเหลืออันยิ่งใหญ่จากนอกโลกจึงเอาเข้ามาช่วย Because the fact is that's where the greater God dwells. เพราะความจริงก็คือนั่นเป็นสิ่งที่พระผู้สร้างหรือพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่อยู่ตรงนั้นจริงๆ And the beings that are awake within it. แล้วว่าbeingต่างๆก็ที่ได้มีการตื่นรู้ในกับพระผู้สร้าง The cyclic polar flipping of Earth's poles was permanently stopped a few years ago, and nobody knows this on Earth. โพลชิปของเราเนี่ยนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อ100,000 ปีแล้วเนี่ยนะคะมันจะไม่มีเกิดขึ้นแล้วเพราะมันถูกปิดไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน It's important to know this because that's why we have the opportunity to begin to change in this universe in wondrous new ways. เรื่องนี้เราควรจะต้องรู้เอาไว้นะคะเพื่อให้เราได้รู้ว่าโลกและจักรวาลของเราจะถูกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในทางใหม่ All you're doing is bringing down into that field of energy that surrounds your spherical being near the ceiling and the field of energy that surrounds your body a memory of this journey. The hue comes through that, puts it there, and then continues onward, back out into space, back out to the core of the Milky Way galaxy, and back upward. สิ่งที่เราทำกันในวันนี้ประสบการณ์วันนี้นะคะก็คือจะถูกติดเอาไว้ที่สนามพลังงานรอบๆตัวเรานะคะแล้วก็จะถูกส่งออกไปที่สนามพลังงานโลกแล้วก็ถูกส่งออกไปกระจายไปเลยนะคะส่งไปที่ใจกลางกาแล็กซี่แล้วก็ส่งขึ้นไปที่ข้างบนนะคะทั่วโลกแล้วก็ส่งลงมาสลับกันไปแบบนี้นะคะ It would be wise to thank the beings that have helped us on this journey. Just kindly say thank you and tell them you would like to work with them more if you wish to. เราทุกคนจะฉลาดขึ้นนะคะและขอให้ขอบคุณมาสเตอร์บีอินต่างๆที่คอยช่วยเหลือเราในวันนี้แล้วก็เขาก็คือจะช่วยเราในอนาคตถ้าเราได้ของนะคะก็ขอให้รู้สึกขอบคุณแล้วก็ถ้าเราขอเชื่อมต่อกับพวกเขาได้เลย When you're ready, open your eyes back in the hotel room. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาได้เลยค่ะ
This is the kind of thing you should have been being taught at birth. เรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะเราทุกคนควรจะได้มีการเรียนการสอนตั้งแต่เราเล็กๆบนโลกใบนี้นะคะ Considering that you are ageless as the true being you are, it doesn't matter what age your body is when you begin this process. ขอให้เหมือนกับตัวเองบอกตัวเองนะคะว่าเราทุกคนจริงๆแล้วไม่มีวันตายนะแม้ว่าในร่างกายเราเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราเหมือนกับเราแก่มีอะไรแต่จริงๆแล้วเราไม่มีนะคะเราไม่มีวันตายไม่มีอายุ You could accurately say that the source behind all life is going in a new direction, and you're beginning to co-create with it. พูดอีกอย่างนึงนะคะว่าตอนนี้จิตสำนึกของซอสเองก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะเพื่อช่วยทุกสิ่งแล้วพวกเราก็ช่วยโคครีเอทไปกับซอสด้วย There's an old saying, as above, so below. ก็มีคำพูดนะบอกว่าข้างบนเปลี่ยนข้างล่างก็เปลี่ยนนะคะ But it also works the other way, as below, so above. แล้วมันก็ทำงานพร้อมๆกันไปด้วยก็คือเมื่อข้างล่างมีการเปลี่ยนแปลงข้างบนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกัน We're beginning to go in a new direction. Maybe just about to hire a company in Singapore to translate the Sayers agenda properly into the Thai language. We've had to be very careful to find the right experienced book translator. ตอนนี้เราก็กำลังมองหาสำนักพิมพ์สำนักแปลใหม่นะคะตอนนี้ก็กำลังพิจารณาที่สิงคโปร์นะคะคือเราต้องการหาสำนักแปลคนแปลที่ดีที่สุดให้ทำงานนี้ Not a simple thing to do, quite complicated. There are very few experienced book translators from English to Thai, but we're finding them. เป็นงานที่ค่อนข้างซับซ้อนและก็ยากเหมือนกันนะคะว่าเราต้องการหาคนนักแปลที่มีประสบการณ์แปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย This work is underway. ตอนนี้งานนี้ก็คือกำลังดำเนินการไปเรื่อยๆนะคะ Thank you for having the courage to be here. Thank you สภาพ Thank you Remember this is a recorded session, so when it goes on Perry's YouTube channel, you can play it back again and go on. เทปนี้นะคะก็คือจะลงไปในช่อง YouTube ของใครที่ทุกคนก็ไปฟังได้อีกรอบหนึ่งนะหลายรอบเลยก็ได้ See you all later. มาเจอกันใหม่นะคะทุกคน Thank you. Thank you. Bye. I will bring this recording to a close.